วัสดีครับฟอส จิรชพงศ์นะครับในเรื่องรับบทเป็นกันครับสวัสดีครับบุ๊คครับในเรื่องรับบทเป็นเชคครับรู้สึกว่าชีวิตดีแฮปปี้ดีมีงานทำทุกวันก็ชิลอยู่แล้วพวกผมแบบยังเด็กอยู่ยังไฟแรงก็สบายฮะก็เหมือนกันครับก็ดีครับก็มีงานทำแบบว่าเวลามีเวลาว่างให้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังบาลานซ์ชีวิตได้โอเคอยู่ครับก็มีความสุขที่ซีรีส์ที่เราแบบตั้งใจกำลังจะออนแล้วเพราะว่าพวกผมก็รอมานานเหมือนกันตั้งแต่วันที่ประกาศไลน์อัพขึ้นเวทีจนมาวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มันกำลังจะได้ซีรีส์จะได้ออนแล้วอะไรเงี้ยจริงๆถ้านับตั้งแต่เราแคสบทเชกับกันมาครับก็คือเกือบปีแล้วเหมือนกันนะครับที่แบบว่าผมได้รับบทเชมาฟอสได้รับบทการมาอย่างเงี้ยครับตอนนั้นเรานั่งคุยกันว่าเราจะทำมันได้ไหมเราจะเข้าคาแรคเตอร์ตัวละครเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเรางมกันมาครับตอนแรกเขาจะแบบกังวลนิดนึงอะไรเพราะว่าด้วยความที่คือตัวละครมันก็มีพาร์ทที่คล้ายเขาผมกับพี่นิวก็เลยแบบต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่ามึงทำได้เพื่อนกระโจนไปกับมันแค่นี้ไม่มีอะไรอย่าไปเครียดสนุกกับมันก็พอมาถึงวันนี้แล้วแบบซีรีส์จะออนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วนะเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็แบบตื่นเต้นแบบใช่แล้วก็ลุ้นด้วยแบบทุกอย่างใช่พูดจริงๆก็ไม่เคยคิดเลยครับตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนโชคชะตามันนำพามาก็แบบก็มายืนอยู่ในจุดได้ใช่ใช่ผมตอนแรกก็ไม่ได้ชอบงานในวงการนะครับถ้าพูดตรงๆแต่ว่าเหมือนพอเราได้เข้ามาทำได้มาทำไปเรื่อยเราก็เหมือนแบบเริ่มรักมันจากตอนแรกเฉยๆตอนนี้ก็กลายเป็นชอบความฝันเด็กๆคืออยากเป็นนักบินอวกาศอะไรประมาณนั้นอยากไปอยู่บนท้องฟ้าหรืออยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยพอโตมากลายเป็นนักแสดงเฉยเลยเพราะผมก็ยังใหม่ก็ต้องเก็บประสบการณ์อีกเพราะว่ามันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบให้พวกเราได้เรียนรู้ใช่ครับยอมรับนะครับว่าบางอย่างเราก็ต้องปรับตัวเรียนรู้กับมันเหมือนแบบพาร์ทก่อนที่เราจะเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็แบบค่อนข้างชิลแต่พอเหมือนแบบโอเคมีแสงมาส่องที่เราอย่างเงี้ยมันด้วยความที่แสงส่องมาเนี่ยมันก็มีเด็กที่เขาดูเราด้วยเป็นแฟนคลับเราด้วยแล้วก็คงต้องแคร์ตรงนั้นให้มากๆครับเพราะว่าการกระทำของเรามันคงแบบมีผลออกไปครับคือบุ๊กเอาจริงๆบุ๊กเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นคนที่รู้สึกอย่างนั้นนะครับเป็นคนที่เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาแบบว่าเราก็ใช้ชีวิตธรรมดาของเราอะคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าการกระทำบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแบบมันอาจจะดูไม่ดีอาจจะแบบแสดงออกมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเอาจริงก็แฮปปี้นะครับก็ไลฟ์บาลานซ์ก็โอเคที่แบบว่าได้ยืนอยู่ตรงนี้ก็เอาจริงผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีกว่าใครหลายๆคนมากๆจริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองเดินมาไกลแล้วเหมือนกันนะครับเหมือนเราก็โยนหินถามทางไปเรื่อยๆครับแล้ววันหนึ่งเรารู้แล้วว่าทางที่เราเลือกเดินมันคือทางนี้อ่ะเราก็มาไกลจากจุดตรงนั้นไกลมากๆแล้วตอนนี้เราก็ภูมิใจแล้วมีคนรักคนชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยผมนี่เป็นเด็กอยู่ทาวน์อินทาวน์เลยนะผมแคสงานวันละ5 งานปีเท่าตอนปี 2018ที่ผมแคสงานน่าจะมี 60-70 งานผมได้งานแค่2 ตัวเองซึ่งจริงมันยากมากนั้นมันเหนื่อยมากแบบการที่เราแบบไปนั่งแข่งกับคนอื่นแบบเป็นเด็กแบบเป็น100 คนอย่างเงี้ยก่อนที่ผมจะเข้า GMMTV ผมก็ลุกๆคลานมาบ้างเหมือนกันใช่ครับก็ค่อนข้างเยอะมันก็มีท้อไปบ้างครับช่วงแบบปีสุดท้ายแล้วคือผมแบบอยู่ตรงนี้มาแบบ 2-3 ปีอย่างเงี้ยผมก็เคยคุยกับที่บ้านว่ามันทางนี้มันเหนื่อยจังเลยอย่างนี้มันเหมือนแบบคือเราทำไปแล้วไม่รู้ว่ามีใครเห็นหรือเปล่าใช่แต่พอโอเคผมก็โชคดีด้วยที่ผู้ใหญ่เขาเห็นโอกาสแล้วก็มองเห็นอะไรบางอย่างก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็มันยากจริงซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมผ่านมันมาได้ยังไงแต่มันผ่านมาได้ครับเหมือนแบบถ้าพูดตรงๆเหมือนแบบเราอยู่ที่สถานีรถไฟซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารถไฟมันจะมาเมื่อไหร่แต่ผมโชคดีที่รถไฟมันมาแต่ถ้าถามผมว่าผมผ่านมาได้ไงผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะผมเคยคุยกับฟอนเรื่องนี้จนผมร้องไห้เลยจริงๆผมไม่ปฏิเสธนะว่าแบบว่าผมก็อยากประสบความสำเร็จในด้านวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับก็คงแบบอยากมีคน follow อยากแบบว่าอยากมีคนรักเยอะๆอยากมีคนรักเยอะๆซึ่งความฝันนั้นมันก็ไม่ได้มาง่ายๆครับใช่ซึ่งด้วยผมอ่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้กล้าแสดงออกขนาดนั้นนะครับเขาเป็นเด็กขี้อายผมก็ต้องแบบว่าพยายามแบบว่าพุชตัวเองแบบพยายามดันตัวเองแบบให้ตัวเองสู้ขึ้นแบบในทุกๆ
วันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีครับก็พยายามออกจากคอมฟอร์ตโซนที่เราเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแปลกใหม่มากครับเพราะว่าเอาจริงตอนนั้นมันเหมือนแบบถ้าพูดตรงๆเหมือนเรายืนอยู่บนริมทะเลริมหาดทรายแล้วสึนามิมันพัดเข้ามาตุ้มเราก็เหมือนแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแบบเราก็ไม่เคยเจอนี้มาก่อนตอนแรกก็รับมือไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมีบ้างนะที่แบบยังแบบจัดการกับแบบบางสิ่งบางอย่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงผมก็ยังใหม่ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกไม่คิดว่าจะมีคนรักมากมายขนาดนั้นใช่ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เอ็นดูเราด้วยนะครับดีใจมากๆครับเอาจริงๆดีใจมากๆที่แบบมันมีครั้งหนึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าเหมือนบุ๊กกับฟอสไปทำงานกันมาใช่ไหมแล้ววันนั้นเป็นวันที่บุ๊กพูดตรงๆเลยเป็นวันที่บุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเหนื่อยมากๆครับแบบว่ามันไม่ได้เหนื่อยงานนะครับมันเหนื่อยแบบเหนื่อยใจมันแบบเหมือนเราหมดแพชชั่นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าเรากลับมาจากการทำงานปุ๊บเรากลับมาตึกนั่งรถตู้มาแล้วมีแฟนคลับให้เอาขนมมาให้กล่องนึงแล้วเขาเขียนจดหมายมาบอกว่ารอติดตามรายการอยู่นะเป็นกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอิมแพกมากแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมีคนรอดูมันมีค่ามากๆครับในวันที่เราแบบเราท้อมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะบอกมากๆอยากจะบอกแฟนคลับทุกคนครับว่าแบบแบบทุกกำลังใจแบบได้รับจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับให้ทุกคนเหมือนกันครับก็รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลครับเราเรียนด้วยกันที่เดียวกันโรงเรียนด้วยเราเรียนอนุบาลที่เดียวกันพอไปเรียนประถมแล้วก็เรียนที่เดียวกันพอย้ายไปมัธยมเราก็เรียนที่เดียวกันใช่ซึ่งตอนประถมเนี่ยช่วงที่เรียนเนี่ยบ้านเราอยู่ใกล้กันใช่ไหมเราก็นั่งรถตู้คันเดียวกันกลับบ้านเพราะว่าบ้านเราใกล้กันใช่ครับแล้วก็ช่วงมัธยมเราก็เห็นกันมาตลอดมาแยกกันจริงๆก็คือตอนมหาลัยเพราะว่าบุ๊คเขาก็ไปเข้ามอรัฐผมก็ไปเข้าเอกชนซึ่งมันก็ช่วงนั้นก็คือจะไม่ได้เจอกันเลยแบบ4 ปีไม่เจอกันเลยใช่จนมาเจออีกทีก็คือวันที่รู้ว่าได้เล่นอองชองเตคู่กันใช่ครับเอาจริงว่าผมยังจำได้อยู่เลยโมเมนต์นั้นใช่ใจครับตกใจก็แบบชี้หน้ากันเปิดประตูเข้ามาไอ้บุ๊กก็แบบอ้าวไอ้ฟอสผมก็แบบอ้าวเฮ้ยไอ้บุ๊กนี่มึงเล่นเรื่องเดียวกับกูเหรอบอกกูเล่นเรื่องเดียวกับมึงเล่นกับกูเหรอใช่อ้าวพี่เขาก็แบบแล้วพี่เขาก็ถามพี่ก็บอกอ้าวนี่พวกมึงรู้จักกันเหรอโอเคกูสบายใจแล้วมีครับมีครับเป็นเรื่องปกติมันเรื่องปกติครับแต่ว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยพี่ถาเขาเป็นผู้ใหญ่ครับคือเขาไม่เคยดุเลยนะครับเขาไม่เคยดุเขาก็เจอเด็กมาหลายแบบซึ่งเขาเข้าใจธรรมชาติของเด็กเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีข้อแนะนำตลอดซึ่งก็ขอบคุณพี่ถามากๆนะครับที่คอยชี้ทางชี้แนะให้พวกเราเสมอแต่เรียกไปเนี่ยเพื่อว่าเขาอยากให้มันดีขึ้นไม่ได้เรียกไปด่าหรือว่าอะไรเลยไม่เคยโดนพี่ถาด่าเลยครับพูดจริงๆไม่เคยไปแนะนำมากกว่าครับเหมือนแบบว่าแนะนำให้แบบให้เราพัฒนาขึ้นมากกว่าไม่ได้ติเตียนอะไรเลยแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่แบบปากเราบอกว่าไม่มีอะไรแต่พี่เหมือนพี่ถาเขาแบบเขาก็เก่งเขาดูออกเราก็รู้สึกปกติแต่เขาแบบพี่ว่ามันไม่ปกติไหนเรามาคุยกันซิอะไรอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่มีอะไรผมไม่ได้เป็นอะไรสบายอะไรเงี้ยแต่เขาเหมือนบอกมันมีด้วยความที่พวกผมอายุเท่ากันอันนี้ก็เป็นไฟผมก็เป็นไฟมันจะมีบางอย่างด้วยความที่มันอายุเท่ากันมันจะมีความไม่ยอมกันไอ้นี่ไม่ยอมผมก็ไม่เคยยอมมันก็เลยจะเหมือนแบบไฟกันตลอดแต่ว่าพี่ถาเขาเป็นผู้ใหญ่ไงฮะคือเราจะคิดเหมือนเขาไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีคำพูดแล้วก็มุมมองที่เขาโตกว่าเราซึ่งโอเคพี่ชี้แนะผมได้จริงๆประมาณนั้นนะแต่เราคุยกันเองไม่เข้าใจฮะเหมือนเป็นตัวกลางแบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์ตอนที่เราแบบมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นครับเอาจริงก็ถ้าพูดตรงๆพวกผมก็อยากบียอนนะอยากเหมือนทะลุเพดานขึ้นไปเรื่อยๆครับก็อยากทำให้มันดีขึ้นอยากเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นมากกว่าการแค่แบบเราเป็นนักแสดงซีรีส์วายแล้วก็อยากให้คนที่แบบว่ารักเราชอบเราแล้วก็ดูผลงานแล้วก็แบบแบบพวกน้องแม่งสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็อยากที่จะดีขึ้นไปในทุกๆวันเหมือนกันครับนั่นคือแบบความฝันของผมเลยเหมือนกันนะครับก็คงแบบอยากให้มีคนชมผลงานเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรียกเราเป็นตัวละครนั้นนะผมรู้สึกผมแฮปปี้มากๆครับแล้วเขาแบบ
อินกับตัวละครนั้นมากๆอะครับรู้สึกรักในตัวละครเหมือนที่เรารักอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีมากๆแล้วอะครับ ผมตอนแรกก็เอาจริงผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบุ๊กที่แบบค่อนข้างเครียด เหมือนแบบที่ได้รับบทมาอะไรเงี้ยผมก็แบบอย่าไปเครียดเลยแบบตัวเชมันสนุกมากเลยนะเว้ยเพื่อนแบบอย่าเครียดเลยนะว่าจะทำไม่ได้ บุ๊กอะเป็นจริงๆแล้วบุ๊กเป็นแบบว่าเหมือนเป็นคน introvert อะครับจะเป็นคนที่แบบไม่ได้แสดงอารมณ์มากมายครับกับคนที่แบบว่าเราไม่ได้รู้จักหรือว่าเราคุ้นชินนะครับผมซึ่งตัวเชอะครับเขาเป็นคนที่แบบว่า extrovert มากๆเป็นคนที่แบบ alert มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเครียดว่าต่างใช่ก็เลยแบบกังวลใช่ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเรากังวลมากๆว่าเฮ้ยบทที่เราจะได้รับอะมันเราสามารถเป็นเขาได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีพาร์ทที่ยากนะครับยอมรับเลยว่ามันก็คิวแรกๆนี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าสำหรับผมก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ทำสุดความสามารถผมนะตอนนั้นแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูงานตัวเองทีว่าก็ต้องมาพัฒนาต่อไปใช่ครับเพราะว่าเราก็ต้องหาข้อที่มันสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ก็ยากครับยากเหมือนกันอย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าตอนแรกบุ๊กเครียดมากครับว่าแบบว่าเราจะเป็นเชได้ไหมแต่ว่าหลังจากที่เราเหมือนปลดล็อกตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชก็คือเราผมใช้คำนี้นะตอนที่ผมพยายามจะบิวตัวเองตลอดว่าผมจะเรียกตัวเองตลอดว่าเชเชจนผมเชื่อว่าผมคือเชจริงๆนะครับแล้วผมก็จะบอกกับทุกคนนะครับว่าผมคือเชแล้วเชก็คือผมอะไรอย่างเงี้ยครับจนมันเหมือนมันเข้าเส้นนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเชนี่แหละมันก็คือเรานี่แหละมันก็เลยหลังจากนั้นมันก็เลยง่ายแล้วครับจริงๆมันก็เป็นโรแมนติกปนคอมเมดี้อ่ะใช่ครับเรื่องนี้จริงๆจะบอกว่าเป็นโรแมนติกก็ไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันก็คงไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแบบฟื้แบบกึ๊บแล้วก็เพลงแบบว่าบรรเลงขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่มันมีความหวานชนฟินมันจะมีเพราะนี่คือชอกระเชคู่กันนะครับกับบอสแอนด์เบฟดูแค่ชื่อเลยไงก็ต้องฟินหมอนแตกอยู่แล้วต้องเราไปดูครับต้องเราไปดูมันจะมีจังหวะฉาบตีช่างเงี้ยพอนึกออกไหมฮะหวานอยู่แล้วก็ช่างขึ้นมาอะไรประมาณนั้นโอ้โหในเทเลอร์นี่อาจจะดูรู้สึกว่าเหมือนว่าเยอะใช่ไหมครับแต่ผมว่า 10% ได้ 10% ได้คือจริงๆในเรื่องนี้มีอีกเยอะนะครับผมมันตามฟิลเนาะครับแบบตามฟิลเลยครับตามฟิลเลยตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกอะไรก็เล่นไปอย่างนั้นใช่ครับจะไม่มีการเล่นแบบคิดว่ามันน้อยไปหรือมากไปเพราะว่าจริงเราอยู่กับแค่ความต้องการแล้วก็อยู่กับแค่เขาตรงหน้าเลยครับจูบจริงครับจูบจริงทุกเรื่องครับไม่มีปลอมไม่มีทุกเรื่องไม่มีสแตนด์อินขนาดกล้องไม่ได้รับหน้ายังจูบจริงเลยno CG แล้วแบบพี่นิวบอกไอ้บุ๊กไม่ได้จูบจริงไม่ได้จูบจริงอ้าวแล้วไม่บอกกับพี่นิวอย่างงี้เขาชอบลุกนะเขามาละมาผมก็มามึงมาพี่นิวบอกว่าไม่ได้จูบไม่ต้องจูบจริงนะแต่ถ่ายเสร็จแล้วนะพี่นิวถ่ายเสร็จแล้วมาเลยไม่รู้พี่นิวตั้งใจหรือว่าไม่นี่นะหัวใจมันเรียกร้องต้องการสื่อสารความสนุกครับอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็คลายเครียดเป็นฟีลกู๊ดก่อนนอนเพราะว่าเวลาเราดีนะครับ20:30นดูจบทำอะไรเสร็จพร้อมนอนเลยกลับไปหลับฝันดีฝันถึงพวกเราได้อาบน้ำก่อนดูซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวโล่งใช่ไหมใช่ตัวโล่งดูซีรีส์เสร็จปุ๊บก็ขึ้นนอนอาบน้ำขึ้นนอนเลยจะบอกว่าไม่คาดหวังมันก็ดูหลอกไปครับจริงก็คาดหวังครับก็อยากให้คนเนี่ยรักตัวละครเยอะๆแต่พวกผมก็ถ้าพูดตรงๆก็คิดนะครับก็พวกผมก็ทำกันดีที่สุดแล้วเลยแล้วก็พวกผมเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจทุกคนจะเปิดใจแล้วก็ทุกตัวละครจะได้เข้าไปนั่งในใจของพี่ๆทุกคนนะครับคือผมมันจะบอกบุ๊กตลอดเลยว่าเราทำงานอ่ะเวลาเราได้งานมาคิดซะว่านี่มันคืองานสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของเรานะเพื่อนถ้ามึงไม่ทำวันนี้ให้มันเต็มที่อ่ะพรุ่งนี้มึงจะเสียใจนะตอนนั้นเราต้องทำให้มันเต็มที่ทุกอย่างเหมือนงานสุดท้ายเพราะว่าพอเวลามองกลับมาเราจะได้แบบโหเฮียเสียดายจังเลยตอนนั้นกูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ว่ะไม่อยากให้มันมีพาร์ทอย่างนั้นครับก็เลยแบบมีอะไรก็ใส่มาให้หมดแค่นั้นเองเราจะได้ไม่ต้องแบบติดใจไม่ต้องเสียใจเลยแล้วต่อให้อนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าโอเคมองย้อนกลับมากูเต็มที่แล้ว